창세기 12장 1절 말씀 พระวจนะในปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ค่ะ 네, 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ พระยาเวห์ตรัสแก่อับราฮัมว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากญาติพี่น้องของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า 창세기 1장부터 11장까지는 전 세계 공통적인 역사를 기록하고 있습니다. คือในพระธรรมปฐมกาลนะคะบทที่12เนี่ยข้อที่1ไปจนถึงข้อที่11นะคะจะมีบันทึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแผ่นดินอยู่ค่ะ 창세기 12장부터는 이스라엘의 역사가 기록되어 있습니다. ในพระธรรมปฐมกาลตั้งแต่บทที่12นะคะมีบันทึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลค่ะ 하나님께서는 자신을 증거하기 위해서 한 나라를 선택하셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงทำการเลือกชนชาติหนึ่งนะคะเพื่อให้เป็นพยานของพระองค์เองซึ่งนั่นก็คือ 그 나라가 이스라엘이라는 나라입니다. อิสราเอลนั่นเองค่ะ 들어보셨어요? เคยได้ยินไหมคะ 자, 그런데 궁금한 게 있습니다. แต่ว่าก็มีสิ่งที่สงสัยค่ะ 하나님은 왜 사람을 선택하지 않고 나라를 증인으로 선택했을까요? ทำไมพระเจ้าถึงไม่เลือกแค่บุคคลแต่พระองค์ทรงเลือกเป็นประเทศค่ะ 사람은 살다가 죽어버리잖아요. เพราะว่ามนุษย์เราเมื่อใช้ชีวิตไปทุกคนก็ต้องตายใช่ไหมคะ 그 사람이 죽으면 또 다른 사람 세워야 되잖아요. แล้วถ้าคนนั้นตายก็ต้องมีคนใหม่มาแทนที่ใช่ไหมคะ 증인이 계속 바뀌기 때문에 하나님은 나라를 증인으로 세운 겁니다. ดังนั้นนะคะเพื่อไม่ให้จำเป็นที่จะเสียเวลาในการเลือกคนมาใหม่นะคะจึงเลือกเป็นประเทศขึ้นมาค่ะ 전 세대가 이스라엘을 다 쳐다보고 하나님 살아계심을 알 수 있도록 한 겁니다. ถ้าเมื่อทั้งโลกนะคะมองมาที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยจะทำให้รู้ว่าพระเจ้ามีพระชนอยู่จริงค่ะ 그래서 이스라엘을 하나님의 증인이라고 말합니다. ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าชนชาติอิสราเอลเป็นพยานของพระเจ้าค่ะ 여러분 태국 역사 잘 아세요? ทุกท่านรู้จักประวัติศาสตร์ของประเทศไทยกันเป็นอย่างดีไหมคะ 잘 모르시죠? ไม่รู้ค่ะไม่รู้ใช่ไหมคะไม่รู้ค่ะ 그런데요 태국 역사를 배워서는 하나님을 알 수 없어요. แต่ว่าถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะคะเราก็ไม่มีทางที่จะรู้จักพระเจ้าได้ค่ะ 그런데 이스라엘 역사를 배우면 하나님을 정확히 알 수 있습니다. แต่ถ้าหากเราเรียนประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลนะคะจะทำให้เรารู้จักพระเจ้าได้เป็นอย่างดีค่ะ 자, 여기 이스라엘의 조상 아브라함이라는 사람이 나옵니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้เกี่ยวกับบรรพบุรุษของประเทศอิสราเอลค่ะนั่นก็คืออับราฮัมนั่นเองค่ะ 이 아브라함을 선택하시고 하나님이 지시할 땅으로 가라라고 명령했습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงตรัสสั่งและทรงเลือกอับราฮัมนะคะให้ไปยังดินแดนที่พระเจ้าจะสำแดงแก่เขาค่ะ 이 땅이 지금 이스라엘 사람들이 살고 있는 팔레스타인 땅입니다. และแผ่นดินหรือดินแดนนั้นที่อิสราเอลกำลังอาศัยอยู่นะคะเรียกว่าปาเลสไตน์ในปัจจุบันค่ะ 4,000년 전 약속이 지금 그대로 이루어졌습니다. พระสัญญาที่ให้ไว้เมื่อ 4,000 ปีที่แล้วนะคะได้เกิดขึ้นแล้วในยุคนี้ค่ะ 이 말씀에 내가 너로 큰 민족을 이루겠다라고 약속했습니다. ในพระวจนะนี้นะคะบันทึกไว้ว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ค่ะ 이 민족이 바로 이스라엘입니다. ชนชาตินั้นนะคะก็หมายถึงชนชาติอิสราเอลนั่นเองค่ะ 4,000년 전에는 아브라함 한 사람 선택했지만 이 말씀처럼 큰 이스라엘 민족이 되었습니다. ค่ะก็ในตอนแรกนะคะพระเจ้าได้ทรงเลือกอับราฮัมแค่คนเดียวนะคะแต่ในปัจจุบันนี้เป็นไปตามที่พระวจนะได้บอกนะคะว่าจะได้เป็นชนชาติใหญ่และก็เป็นตามที่พระวจนะกล่าวไว้จริงๆค่ะ 그리고 3절에 너를 인하여 복을 얻을 것이다 라고 말씀했습니다. และก็มีบอกไว้อีกว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรเพราะเจ้า 이 복이 무슨 복일까요? ทุกท่านคิดว่าพรนี้คืออะไรคะ 돈 많이 버는 복? พรที่หาเงินได้เยอะๆหรือเปล่าคะ 건강해지는 복? หรือว่าพรที่ทำให้เราสุขภาพดี
그런 복이 아닙니다. ไม่ใช่พรแบบนั้นค่ะ 바로 영원한 생명, 영생을 얻어서 천국 가는 복을 말하는 거예요. พรนั้นนะคะก็คือพรที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ที่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ 이 말씀대로 아브라함의 후손으로 우리의 구세주인 예수 그리스도가 오셨습니다. ลูกหลานของอับราฮัมท่านนี้นะคะก็คือผู้ที่มาช่วยให้เรารอดซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์ค่ะ 예. 그 예수님을 우리는 내일 더 자세하게 배울 겁니다. เรื่องของพระเยซูนะคะในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ 예수님을 알고 그분을 믿을 때 영생이라는 복을 얻는 겁니다. ถ้าหากว่าเรารู้และเรารู้จักพระเจ้าพระเยซูเป็นอย่างดีนะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับพระพรที่เรียกว่าชีวิตนิรันดร์ได้ค่ะ 여기 태국은 오른쪽에 있죠. ตรงนี้นะคะประเทศไทยอยู่ที่ฝั่งขวามือใช่ไหมคะ 네, 미국은 왼쪽 끝에 있고 이스라엘은 세계 중앙에 있습니다. ส่วนประเทศอเมริกานะคะอยู่ซ้ายมือสุดนะคะและอิสราเอลอยู่ตรงกลางค่ะ 전 세계 모든 사람들이 이스라엘을 보고 하나님을 알 수 있습니다. ทั่วทั้งโลกนะคะถ้าหากมองมาที่ประเทศอิสราเอลก็จะสามารถรู้จักกับพระเจ้าได้ค่ะ 나 여호와가 말하노라 너희는 나의 증인 나의 종으로 택함을 입었나니 พระเยโฮวาตรัสว่าเจ้าทั้งหลายเป็นพยานของเราและเป็นผู้รับใช้ของเราซึ่งเราได้เลือกไว้แล้วค่ะ 하나님은 이스라엘을 통해서 어떤 방법으로 하나님을 알려줄까요? พระเจ้าใช้อิสราเอลในการบอกเราแบบไหนคะ 두 가지를 생각해 보겠습니다. เราจะมาคิดเกี่ยวกับสองสิ่งนี้ค่ะ 자, 기적 ความอัศจรรย์ค่ะ 따라해 봅니다. 기적 พูดตามนะคะความอัศจรรย์ 예언의 성취 ความสำเร็จของคำพยากรณ์ 이스라엘 역사는 정말 믿기 힘들 정도로 기적의 연속입니다. คือประวัติศาสตร์ของอิสราเอลนะคะเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์เกินยากที่จะเชื่อถึงได้ค่ะ 그리고 이스라엘 역사를 성경에 미리 기록해 두셨습니다. และประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลนะคะมีการบันทึกมีการพยากรณ์ไว้แล้วล่วงหน้าค่ะ 여러분 역사가 미리 기록된 나라가 어디 있을까요? ทุกท่านคะมีประเทศไหนบ้างคะที่มีการพยากรณ์มีการบันทึกเกี่ยวกับบริษัทของประเทศนั้นไว้ล่วงหน้ามีไหมคะ 그런데 이스라엘은 하나님의 증인이기 때문에 역사가 성경에 미리 기록되어 있습니다. แต่เป็นเพราะว่าประเทศอิสราเอลนะคะเป็นประเทศชาติที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นพยานของพระองค์ดังนั้น จึงมีคำพยานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอิสราเอลไว้แล้วค่ะ 그 예언하신 역사의 말씀이 그대로 이루어지는 것을 보면 우리는 성경 사실이네 알 수 있겠죠? และถ้าหากว่าเราดูแล้วและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยมันตรงตามที่มีคำพยากรณ์เขียนไว้ในพระวจนะพระคัมภีร์เนี่ยก็ทำให้เราสามารถเชื่อได้ใช่ไหมคะว่านี่คือความจริง 화면을 보겠습니다. เราจะดูที่หน้าจอนะคะ 자, 하나님께서 많은 사람들 중에 이 아브라함이라는 사람을 선택했습니다. ในบรรดาคนมากมายหลายคนนะคะแต่พระเจ้าทรงเลือกอับราฮัมเพียงคนเดียวเพื่อให้เป็นประชากรของพระองค์ค่ะ 아브라함에게는 대표적인 아들이 있었는데 에서와 야곱입니다. อับราฮัมนะคะมีลูกชายสองคนค่ะมีชื่อว่ายาโคบกับเอซาวค่ะ 네. 자, 원래 에서가 장자였는데 형이었는데 야곱이 그 자리를 뺏었습니다. เอซาวนะคะเป็นพี่ชายค่ะแต่ว่า 형. เป็นยาโคบเป็นน้องชายค่ะเป็นฝาแฝดกัน 하나님께서는 그 야곱의 이름을 이스라엘로 바꿔주셨습니다. และจากนั้นนะคะพระเจ้าก็ได้ทรงเปลี่ยนชื่อของยาโคบเนี่ยให้เป็นอิสราเอลค่ะ 예, 그 이스라엘 이름을 지금 나라 이름으로 사용하고 있는 거예요. และอิสราเอลนี้ค่ะปัจจุบันก็เป็นชื่อของประเทศอิสราเอลค่ะ 자, 야곱은 12아들을 낳았습니다. ยาโคบนะคะเป็นลูกชายคนที่12ค่ะ 그런데 여기 11번째 아들이 좀 특이하게 생겼죠? แต่ว่ามีลักษณะที่พิเศษกว่าคนอื่นๆใช่ไหมคะ
กว่าทั้ง 12 คนที่เหลือใช่ไหมคะ 이 요셉이라는 사람입니다. โยเซฟนะคะมีเป็นลูกชายคนที่ 11 นะคะ 자, 이 형들이 이 요셉을 시기하고 미워해서 이집트의 노예로 팔아버렸습니다. โยเซฟนะคะเป็นผู้ที่ถูกพี่น้องของตนนะคะอิจฉาแล้วก็เกลียดชังนะคะทำให้ถูกขายไปที่อียิปต์ค่ะ 그래서 이 요셉이 이스라엘의 국무총리 2인자가 됩니다. และโยเซฟนะคะก็ได้กลับกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินอียิปต์ค่ะ 요셉이 살아있을 때는 하나님을 알고 하나님을 이렇게 섬겼습니다. ตอนที่โยเซฟมีชีวิตอยู่นะคะโยเซฟรู้จักพระเจ้าและโยเซฟนมัสการพระเจ้าค่ะ 그런데 요셉이 죽고 나서 점점점 하나님을 잊어버렸습니다. แต่หลังจากที่โยเซฟเสียชีวิตไปนะคะทุกคนก็ค่อยๆใช้ชีวิตอย่างเสื่อมทรามมากยิ่งขึ้นค่ะ 자, 이집트에서 수많은 이스라엘 사람들이 살고 있었습니다. ที่อียิปต์นะคะมีคนอิสราเอลเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ 그런데 사람들이 점점점 많아지니까 이 이집트에서 이스라엘 사람들을 노예로 삼아버렸습니다. แต่พอคนอิสราเอลมีจำนวนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะดังนั้นประเทศอียิปต์เนี่ยจึงใช้อิสราเอลเนี่ยให้เป็นทาสค่ะ 여기 400년 동안 노예 생활을 해서 피라미드, 스핑크스 이런 것들을 그때 만들었어요. ใน 400 ปีแห่งการเป็นทาสในอียิปต์นะคะอียิปต์ได้ใช้ให้คนอิสราเอลเนี่ยสร้างพีระมิดสร้างสฟิงค์ขึ้นมาค่ะ 그때서야 이스라엘 백성들이 정신을 차리고 하나님께 기도했습니다. ตอนนั้นนะคะอิสราเอลเนี่ยได้ตั้งสติแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะ 하나님 우리를 구원해 주세요. พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ความรอดแก่เราด้วย 하나님이 약속하신 그 땅으로 다시 돌아가고 싶습니다. เราอยากจะกลับไปยังแผ่นดินที่พระองค์ทรงให้สัญญาไว้ 하나님이 그 기도를 들으시고 모세라는 사람을 세워 주십니다. และพระเจ้านะคะก็ได้ยินคำอธิษฐานเหล่านั้นพระองค์จึงส่งคนที่มีชื่อว่าโมเสสมาค่ะ 그리고 모세가 약 엄청나게 많은 이스라엘 백성들을 데리고 애굽을 탈출합니다. และโมเสสคนนั้นนะคะพาคนอิสราเอลจำนวนมากนะคะอพยพออกจากประเทศอียิปต์ค่ะ 그 애굽을 탈출하는 내용이 성경 출애굽기 성경입니다. และเนื้อหาในการอพยพออกจากประเทศอียิปต์ของชาวอิสราเอลนะคะมีบันทึกไว้ในพระธรรมอพยพค่ะ 자, 그런데 모세가 수많은 백성들을 데리고 애굽을 빠져나왔는데 바로 홍해 바다가 가로막혀 있었습니다. การที่โมเสสพาอิสราเอลนะคะอพยพออกมาจากอียิปต์และต้องมาเจอกับการแหวกทะเลแดงค่ะ 뒤로 돌아가려고 했더니 애굽의 모든 병사들이 죽이려고 따라오고 있었습니다. พอจะหันกลับไปทางเดิมที่มานะคะก็กลับไปเห็นทหารอียิปต์ที่ถือปืนถือดาบนะคะมาตามไล่ฆ่าค่ะ 뒤로 돌아가면 애굽의 칼에 맞아 죽고 앞으로 가면 홍해 바다에 빠져 죽어요. ถ้าไปข้างหลังนะคะก็โดนดาบฟันตายแต่ถ้าไปข้างหน้าก็จมน้ำตายค่ะ 그래서 이러지도 못하고 저러지도 못할 때 하나님께서 모세를 통해서 기적을 일으켜 주셨습니다. ดังนั้นนะคะพอไปข้างหลังก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้นะคะพระเจ้าจึงทรงประทานความอัศจรรย์นี้ให้ผ่านทางโมเสสค่ะ 모세가 지팡이를 내밀자 이 바다가 쫙 갈라졌어요. โมเสสนะคะได้ยกไม้เท้าขึ้นทำให้ทะเลแดงเนี่ยแหวกออกค่ะ 이것이 사실일까요? สิ่งนี้เป็นความจริงไหมคะทุกท่าน 에이 목사님 어떻게 바다가 갈라져요? โอ้ยอาจารย์ทะเลมันจะไปแหวกออกได้ยังไงล่ะคะ 여러분 천지를 창조하신 분이 바다를 못 가르실까요? ทุกท่านคิดว่าผู้ที่ทรงสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยพระองค์จะทรงแหวกทะเลออกไม่ได้หรอคะ 여러분 여기 쟁반에 물이 있다고 생각해 봅시다. ทุกคนลองคิดว่าตรงนี้มีน้ำอยู่นะคะ 제가 푸 하고 불었어요. ถ้าเกิดอาจารย์เป่าน้ำค่ะ 물이 갈라지죠? น้ำก็แหวกออกใช่ไหมคะ 개미들이 보면 뭐라고 할까요? ถ้ามดมันมองเห็นมันจะพูดว่าอะไรคะ 와 바다가 갈라졌네. โอ้ลมแหวกออกเลยอะ 네.
하나님 입장에서는 그렇게 큰 일이 아니에요. ในสายตาของพระเจ้านะคะในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่ค่ะ 하나님은 이스라엘을 기적을 통해서 우리에게 하나님을 증거하십니다. พระเจ้านะคะกำลังแสดงให้เราเห็นว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นพยานของพระเจ้านั่นเองค่ะ 자, 출애굽기 14장 21절 23절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมอพยพนะคะบทที่ 14 ข้อที่ 21 ถึงข้อ 23 ด้วยกันค่ะ โมเสสยื่นมือออกเหนือทะเล และพระยาเวห์ก็ทรงบันดาลให้ลมตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืนทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้ง และน้ำแยกออกจากกัน ชนชาติอิสราเอลก็เดินผ่านกลางทะเลบนดินแห้ง ส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย คนอียิปต์ก็ไล่ตามพวกเขาเข้าไปกลางทะเล ทั้งม้าและรถรบและพลม้าทั้งสิ้นของฟาโรห์ 하나님께서 바람을 밤새도록 불러서 바닷물을 갈라지게 했습니다. พระเจ้าทรงบันดาลให้ลมพัดนะคะตลอดทั้งคืนทำให้น้ำทะเลแหวกออกค่ะ 그리고 이스라엘 백성들이 그 마른 땅을 건넜어요. ดังนั้นนะคะทำให้อิสราเอลเนี่ยสามารถเดินไปบนแผ่นดินที่แห้งนั้นได้ค่ะ 그리고 애굽의 왕과 병사들이 이스라엘을 죽이려고 그 길을 똑같이 통과했습니다. และในตอนนั้นเองนะคะทหารอียิปต์นะคะก็ได้ไล่ตามที่จะมาฆ่าอิสราเอลก็เลยเดินไปตามทางที่อิสราเอลเดินไปค่ะ 그런데 모세가 지팡이를 내밀자 그 바다가 물이 다시 덮어졌어요. แต่ว่าโมเสสนะคะได้วางไม้เท้าลงทำให้น้ำทะเลกลับมาปิดบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 애굽의 모든 병사들이 물속에서 다 죽었습니다. ทหารอียิปต์นะคะจมน้ำตายทั้งหมดค่ะ 하나님은 이스라엘을 기적을 통해서 구원해 주신 겁니다. พระองค์นะคะได้ทรงประทานความรอดผ่านการอัศจรรย์ที่ประทานให้กับอิสราเอลค่ะ 자, 여기가 바로 누에이바라는 곳입니다. ตรงนี้นะคะมีชื่อเรียกว่านูเวบาค่ะ 하나님이 이쪽 바다를 바람으로 갈라 주셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงเป่าลมตั้งแต่ด้านนูเวบาไปค่ะ 여기 온통 바위산이에요. ตรงนี้นะคะคือภูเขาค่ะ 성경에 보면 이 입구를 하나님이 불, 구름 기둥으로 막아 주셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงบันดาลลมตะวันออกนะคะจากตรงนี้เป็นต้นมาค่ะ 그래서 이집트 병사들이 들어오지 못하도록 막고 하나님은 이 앞에 바다를 갈라 주셨습니다. ทำให้ตรงนี้ค่ะตรงที่เป็นทางออกเนี่ยมันถูกปิดกั้นทหารของอียิปต์ไว้และมีเวลาให้ชาวอิสราเอลเดินข้ามผ่านแม่น้ำไปได้ค่ะ 여러분 지금도 그 지형이 그대로 있어요. และตอนนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันในสถานที่ปัจจุบันนะคะก็เป็นร่องรอยแบบนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ 그런데 과학자들이 이 홍해바다 지형을 조사해 보았습니다. และทีมวิจัยนะคะก็ได้ไปพิสูจน์และวิจัยสถานที่ที่อิสราเอลเดินข้ามผ่านที่โมเสสแหวกทะเลแดงค่ะ 자, 여기 길이가 15km고 폭이 6km 지점입니다. ตรงนี้นะคะเป็นความระยะทางนะคะ15กิโลเมตรและมีความกว้าง6กิโลเมตรค่ะ 그런데 여기는요 깊이가 낮아서 물이 없어져도 충분히 건널 수 있습니다. คือตรงนี้นะคะเพราะว่ามันสูงนะคะทำให้ไม่มีน้ำทำให้สามารถเดินข้ามผ่านไปได้ค่ะ 그런데요 그 옆에는요 땅떨어지예요. 너무 깊어요. แต่ข้างๆนะคะเป็นผืนดินที่ยุบลงไปเป็นหลุมค่ะลึกมากๆค่ะ 하나님이 건널 수 있도록 여기를 바람을 통해서 갈라주신 겁니다. พระเจ้านะคะได้ทรงทำให้ผืนดินเนี่ยสูงทำให้สามารถที่จะเดินข้ามผ่านไปได้และได้รับความรอดค่ะ 자, 여기 새벽에 여호와께서 불 구름 기둥 가운데서 애굽 군대를 보시고 그 군대를 어지럽게 하시며 그 병거 바퀴를 벗겼다라고 되어 있습니다. ในตรงนี้นะคะมีบันทึกไว้ว่าเวลาเช้ามืดพระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากเสาเพลิงและเสาเมฆ
ทรงเห็นทัพอียิปต์ก็ทรงบันดาลให้ทัพอียิปต์เกิดโกลาหลพระองค์ทรงทำให้ล้อรถฝืดจนแล่นแทบไม่ไหว 자, 그런데요. 여기 당시 이집트 사람들이 썼던 이 병거 바퀴 모양입니다. ตรงนี้นะคะเป็นล้อรถม้าที่ถูกใช้งานในยุคอียิปต์ตอนนั้นค่ะในสมัยนั้น 이집트는 시대마다 왕이 바뀔 때마다 병거 바퀴의 모양이 바뀌어요. ในอียิปต์นะคะเมื่อกษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยถูกเปลี่ยนนะคะล้อรถในแต่ละสมัยนั้นก็ถูกเปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ 그런데 모세 당시에 그 이집트의 병거 바퀴가 바로 그 홍해 바다 속에서 발견되었습니다. แต่ล้อรถม้านะคะที่ถูกใช้ในสมัยของโมเสสนะคะถูกค้นพบว่าจมอยู่ใต้ทะเลแดงค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิคศ 2000 นักสำรวจได้ใช้กล้องหุ่นยนต์ลงไปสำรวจในทะเลแดงเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทีมสำรวจได้เข้าไปในทะเลแดงโดยใช้กล้องบังคับไร้สาย จากการสำรวจด้วยกล้องพบสิ่งที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ถูกปกคลุมไปด้วยปะการัง สิ่งนั้นมีลักษณะเหมือนเสาตั้งตรงซึ่งตรงกลางมีรูปร่างเป็นวงกลมแต่ถูกปกคลุมไปด้วยปะการังมากมาย ตอนนี้เรากำลังจะขยับกล้องเพื่อสำรวจสิ่งประหลาดนี้พบว่าสิ่งเหล่านี้ได้กระจายอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ในทะเลแดง เราเห็นสิ่งที่เหมือนเพารถรางและล้อรถซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ลักษณะของปะการังที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่น่าจะเป็นปะการังที่เกาะอยู่บนสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นสิ่งเหล่านี้มีลักษณะต่างจากปะการังทั่วโลกนักสำรวจพบสิ่งแปลกประหลาดที่ใต้ทะเลคือมีแผ่นวงกลมวางอยู่บนไม้ตรงซึ่งมีลักษณะเหมือนโต๊ะกลมสิ่งนั้นมีมุม90องศามุม90องศานั้นมีองศาเหมือนกับเพารถล้อของรถอียิปต์ทุกคนจะสามารถสังเกตเห็นความแตกต่างของปะการังที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับปะการังที่เกาะอยู่บนสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นสิ่งกลมๆที่อยู่ตรงกลางน่าจะเป็นเพารถรางและล้อรถการค้นพบนี้มีความหมายสำคัญ2 อย่าง 1. คือในยุคอียิปต์โบราณมีการทำล้อรถลักษณะแบบนี้ 2. คือเป็นช่วงเวลาที่โมเสสข้ามทะเลแดง2 ช่วงเวลานี้ตรงกันดังนั้นนี่เป็นหลักฐานสำคัญที่พิสูจน์ได้ว่าเหตุการณ์ทะเลแดงตรงตามพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ในปัจจุบัน 여기 이스라엘 백성들이 홍해 바다를 통과하고 애국 병사들이 죽었다는 것이 이 바다 속에서 발견된 겁니다. คือได้ทำการค้นพบนะคะทุกพวกเพารถม้าหรืออาวุธที่เป็นของทหารอียิปต์นะคะถูกค้นพบในทะเลแดงค่ะ 성경에 보면 애굽의 왕도 빠져 죽었다라고 나와 있습니다. และถ้าดูในพระคัมภีร์นะคะก็มีเนื้อหาที่บอกว่ากษัตริย์ฟาโรห์ของอียิปต์นะคะก็จมน้ำตายด้วยค่ะ 목사님, 이집트는 왕을 미라로 만들던데요? อาจารย์คะมันกษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยที่อียิปต์เขาทำเป็นมัมมี่ไม่ใช่เหรอคะ 자, 여기 보십시오. ดูตรงนี้นะคะ 보통 박물관에 가면 이 이집트의 왕은 이렇게 미라로 만들어서 보관합니다. ถ้าหากว่าไปที่พิพิธภัณฑ์หรือว่าในที่อียิปต์นะคะก็จะเห็นว่ามีมัมมี่ที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ 대부분 색깔이 이렇대요. ส่วนใหญ่นะคะสีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ 그런데 모세를 쫓아가다가 추적하다가 죽은 왕이 누굴까요? แต่ว่ากษัตริย์ฟาโรห์คนที่ไล่ตามโมเสสในยุคนั้นคือใครคะ 여기 1975년 신문에 모세를 추적하다가 죽은 왕이
19조 메르네프타하라고 돼 있습니다. ในปีนั้นนะคะมีข่าวออกมาว่ากษัตริย์ฟาโรห์ผู้ที่ขับไล่โมเสสไปนะคะมีชื่อว่าเมลิเนปทาค่ะ 유일하게 물에 빠져 죽은 왕입니다. เป็นกษัตริย์ที่เป็นมัมมี่นะคะที่เป็นมัมมี่ที่จมน้ำตายค่ะ 다른 미라랑 다르게 얼굴이 많이 일그러져 있습니다. ความแตกต่างระหว่างมัมมี่ตนนี้กับมัมมี่ตนอื่นนะคะก็คือใบหน้ามีความบิดเบี้ยวค่ะ 그리고 이 흰색이 보이죠? แล้วทุกคนเห็นสีขาวตรงนี้ไหมคะ 눈썹이 없어서 이렇게 그렸어요. และคิ้วนะคะได้หลุดหายออกไปจนหมดก็เลยวาดขึ้นมาใหม่ค่ะ 귀가 무엇인가에 뜯어먹힌 것 같아요. หูนะคะเหมือนมีอะไรมากัดไปค่ะหายไปค่ะ 몸에 소금기가 많이 있습니다. และในร่างกายนะคะมีเกลืออยู่จำนวนมากค่ะ 바로 물속에 빠져 죽은 미라, 이 왕이 모세를 추적하다 죽은 왕입니다. สัญลักษณ์เหล่านี้นะคะคือจะกำลังบอกว่ามัมมี่ตนนี้จมน้ำตายในขณะที่ไล่ตามโมเสสนั่นเองค่ะ 그리고 이 홍해 바다를 건너서 이 사우디아라비아 라오즈 산에 도착하게 됩니다. และหลังจากที่ข้ามผ่านทะเลแดงไปนะคะก็ได้เดินทางไปถึงซาอุดิอาระเบียค่ะ 여기서 무리바 반석도 발견했습니다. และตรงนี้นะคะเจอร่องรอยของการที่นมัสการ ไม่ใช่นมัสการศิลาจากพระเจ้าค่ะ 백성들이 불평하니까 모세가 지팡이로 이 반석을 때리니까요. 물이 흘러나왔습니다. เพราะว่าโมเสสนะคะเห็นว่าประชาชนเนี่ยยากลำบากนะคะก็เลยขอจากพระเจ้านะคะและทำให้น้ำเนี่ยไหลออกมาจากศิลานี้ค่ะ 그리고 하나님께서 불꽃 가운데 임하셨다 그랬는데 여기 이쪽 산만 탔어요. 불에 탔어요. 산이 불에 탔어요. บนเขานะคะเกิดไฟไหม้ค่ะ 그리고 광야에서 이스라엘 백성들이 우상 숭배했던 내용도 다 그림으로 나와 있습니다. และมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวที่ในสมัยนั้นอิสราเอลเคยเคารพบูชารูปเคารพออกมาด้วยค่ะในถิ่นทุรกันดาร 애굽을 탈출해서 홍해를 건너서 광야 생활을 했다는 것이 사실로 밝혀진 거예요. คือเป็นสิ่งที่ค้นพบว่าหลังจากที่อิสราเอลอพยพออกมาจากอียิปต์ข้ามทะเลแดงและสุดท้ายมาอยู่ที่ดินแดนถิ่นทุรกันดารค่ะ 신명기 4장 34절 35절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะคะบทที่ 4 ข้อที่ 34 และ 35 พร้อมกันค่ะ หรือมีพระเจ้าองค์ใดได้ทรงพยายามไปนำชนชาติหนึ่งจากท่ามกลางอีกชนชาติหนึ่งด้วยการลองใจ ด้วยหมายสำคัญด้วยการอัศจรรย์ด้วยสงคราม ด้วยพระหัตถ์ทรงฤทธิ์และด้วยพระกรที่เหยียดออก และด้วยเหตุน่ากลัวอย่างยิ่ง ตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงทำเพื่อท่านในอียิปต์ต่อหน้าต่อตาท่าน ที่ได้ทรงสำแดงแก่ท่านนั้น ก็เพื่อท่านจะทราบว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้านอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย 하나님께서 왜 이런 기적을 보여주셨을까요? ทำไมพระเจ้าถึงทรงสำแดงเหตุการณ์ความอัศจรรย์แบบนี้ให้เราเห็นคะ 하나님 외에 다른 신이 없다는 것을 알려주는 겁니다. เพราะว่าพระองค์กำลังบอกว่าไม่มีพระอื่นใดนอกจากพระองค์อีกเลยค่ะ 이 기적을 통해서 하나님이 참 신이라는 것을 알려주는 겁니다. กำลังบอกว่าผ่านการอัศจรรย์นี้มีเพียงพระองค์เดียวนะคะที่เป็นพระเจ้าที่แท้จริงค่ะ 하나님과 이스라엘 백성이 약속을 했습니다. พระเจ้านะคะได้ให้พระสัญญากับชนชาติอิสราเอลค่ะ 순종하면 복을 주고 불순종하면 저주를 주겠다. ถ้าเชื่อฟังได้รับพรค่ะแต่ถ้าไม่เชื่อฟังได้รับคำสาปแช่งค่ะ 그래서요 이스라엘 민족은 어느 민족보다도 복과 저주가 너무 확실합니다. ดังนั้นนะคะประเทศอิสราเอลเป็นชนชาติที่ถูกเลือกนะคะจึงมั่นใจทั้งได้พรและได้รับคำสาปแช่งมากกว่าชนชาติอื่นใดค่ะ 하나님 말씀에 순종하면요 이스라엘이
가장 높은 곳에 올라갑니다. ถ้าเชื่อฟังนะคะอิสราเอลเนี่ยจะขึ้นไปยังตำแหน่งที่สูงสุดค่ะ 그런데 말씀에 불순종하면요. 너무 비참한 생활을 하는 거예요. แต่ถ้าหากไม่เชื่อฟังนะคะก็จะตกต่ำไปจนยังสุดที่ต่ำที่สุดค่ะ 자, 질문하겠습니다. อาจารย์จะถามคำถามนะคะ 이스라엘은 하나님 말씀에 순종을 많이 했을까요? 불순종을 많이 했을까요? ทุกท่านคิดว่าประเทศอิสราเอลชนชาติอิสราเอลเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้ามากกว่าหรือไม่เชื่อฟังมากกว่ากันคะ 불순종을 많이 했습니다. ไม่เชื่อฟังมากกว่าค่ะ 왜 그럴까요? ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ 우리 여러분도 어렸을 때 부모님 말씀에 순종을 많이 했어요? 불순종을 많이 했어요? แล้วเราล่ะคะตอนเด็กๆเราเชื่อฟังพ่อแม่ไหมคะหรือเราไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ 불순종을 많이 했어요. เราไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ใช่ไหมคะ 사람은 죄인이라서 그래요. แต่ก็คือเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นคนบาปก็เลยเป็นแบบนั้นนั่นเองค่ะ 그런데 놀랍게도 구약 성경에 순종하면 어떤 복을 줄 건지 자세히 기록되어 있습니다. แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือในพันธสัญญาเดิมเนี่ยมีบันทึกไว้ว่าถ้าเชื่อฟังก็ได้รับพรค่ะ 불순종하면 어떤 저주를 줄 건지 너무 자세하게 기록되어 있어요. หรือถ้าไม่เชื่อฟังได้รับคำสาปแช่งนะคะ เนื้อหาเนี่ยถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง 자, 여기 다윗이라는 왕이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเดวิดค่ะดาวิด 하나님 말씀에 순종했던 왕이기 때문에 다윗 시대 때 이스라엘이 가장 부흥했습니다. คือเพราะว่าในตอนนั้นนะคะกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้ามากที่สุดทำให้ประเทศเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากค่ะ 그리고 그의 아들 솔로몬이 왕이 되었습니다. แต่กษัตริย์โซโลมอนนะคะลูกของกษัตริย์ดาวิดค่ะ 솔로몬이 하나님 말씀에 순종했을 때는요, 나라가 엄청 강해졌어요. ในตอนที่กษัตริย์โซโลมอนลูกของกษัตริย์ดาวิดนะคะเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยประเทศก็มีความแข็งแกร่งมากค่ะ 그런데 말년에 하나님 말씀에 불순종하니까요, 하나님이 나라를 두 쪽으로 나눠버렸습니다. แต่พอหลายๆปีผ่านไปนะคะกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยเริ่มที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำให้ประเทศเนี่ยแตกสลายไปค่ะ 나라가 두 쪽으로 나뉘어서요. 여기 페르시아가 패권을 장악했을 때 여기 이스라엘은 식민지 생활을 했습니다. ตรงนี้นะคะประเทศจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะก็คือฝั่งเปอร์เซียค่ะ 그리고 헬라가 세계를 지배했을 때도 이스라엘은 식민지 생활을 했습니다. และในตอนที่แยกออกไปเป็นประเทศที่นมัสการพระเจ้านะคะขออภัยค่ะไม่นมัสการพระเจ้านะคะก็คือเรียกว่าเฮนลาหรือว่าประเทศกรีกนั่นเองค่ะ 로마가 전 세계를 다스릴 때도 이스라엘은 식민지 생활을 했습니다. 로마가 세상을 다스릴 때도 이스라엘은 식민지 생활을 했습니다. ในตอนที่โรมนะคะปกครองทั่วโลกนะคะปกครองเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่นะคะประเทศเปอร์เซียนะคะก็อยู่ในนั้นด้วยค่ะ 자, 여기 페르시아, 헬라, 로마 무려 600년 동안 나라를 잃어버렸습니다. คือในระหว่าง6ปีนั้นนะคะโรมเปอร์เซียเฮนลานะคะทำประเทศเนี่ยสลายไปค่ะ 하나님 말씀에 불순종하니까 이런 저주를 준 거예요. เพราะว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะทำให้ได้รับคำสาปแช่งแบบนี้ค่ะ 말씀이 그대로 이루어진 거예요. และเป็นไปตามที่พระวจนะตรัสไว้ค่ะ 그리고 이 로마 시대 때 구약 성경의 예언을 이루고 예수님께서 이 땅에 오셨습니다. และในยุคของกรุงโรมนะคะก็เป็นไปตามที่พระวจนะตรัสไว้จริงๆว่าพระเยซูจะเสด็จมาและพระองค์ก็เสด็จมาจริงๆค่ะ 예수님은 하나님이시지만 완전한 인간의 모습으로 오셨습니다. พระเยซูนะคะเป็นพระเจ้าก็จริงแต่พระองค์ทรงเสด็จลงมายังแผ่นดินโลกและเป็นมนุษย์ค่ะ 예수님께서는 사람들에게 하나님 나라 천국 복음을 전하셨습니다. พระเยซูนะคะได้มาประกาศให้กับประชาชนนะคะเกี่ยวกับสวรรค์เกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าค่ะ 그런데요, 기적을 일으켰을 때는 사람들이 많이 모였는데 천국 이야기하고 영혼 이야기하니까 다 집으로 돌아가는 거예요. คื
คือพอมีคนมารวมตัวกันเยอะๆมากๆก็จริงนะคะ แต่พอพูดถึงเรื่องสวรรค์พูดถึงเรื่องชีวิตนิรันดร์นะคะ ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ 그래서 이스라엘 사람들이 예수님은 하나님이 아니다 라고 해서 십자가에 못 박아 죽이려고 했습니다. แล้วคนอิสราเอลนะคะก็บอกว่าพระเยซูเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าแล้วคนอิสราเอลนะคะก็เอาพระเยซูไปตึงไว้บนไม้กางเขนค่ะ 예. 여기 예수님이 있고 그 당시 살인 강도 바라바가 있었습니다. ตรงนี้นะคะมีพระเยซูอยู่และก็มีโจรนะคะที่เป็นโจรไม่ดีค่ะ 자, 이 로마 총독이요 예수님을 풀어주려고 했어요. ทหารโรมานะคะจะปล่อยพระเยซูค่ะทหารโรม 그래서 이 둘 중에 누구를 놓아줄까요? 백성들에게 물었습니다. แต่ก็ได้ถามประชาชนก่อนว่าระหว่างพระเยซูกับระหว่างทหารเนี่ยจะปล่อยใครดี 당연히 사람들이 예수님을 풀어주세요라고 할 줄 알았어요. คือแน่นอนว่าถ้าเป็นเราก็จะต้องปล่อยพระเยซูใช่ไหมคะ 그런데 살인 강도 바라바를 풀어주세요라고 했습니다. แต่ว่าได้บอกว่าขอให้ปล่อยโจรเหล่านี้ไป 마태복음 27장 21절 22절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมมัทธิวนะคะบทที่27ข้อที่21 22พร้อมกันค่ะ เจ้าเมืองจึงถามพวกเขาว่าในสองคนนี้พวกเจ้าจะให้เราปล่อยคนไหน พวกเขาตอบว่าบาราบัสปิลาตจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรกับเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์พวกเขาพากันร้องว่าให้ตึงที่กางเขน 예수님이 오셨지만 이스라엘 백성들은 예수님을 알아보지 못했습니다. พระเยซูเสด็จมาก็จริงนะคะแต่ว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยประชาชนอิสราเอลไม่รู้จักพระองค์ค่ะ 그들의 욕심과 죄 때문에 예수님을 십자가에 못 박아 죽이래요. พวกเขานะคะมีความโลภมีความบาปอยู่ในตัวนะคะเลยพากันคิดที่จะเอาพระเยซูเนี่ยตึงกางเขนแล้วก็ฆ่าพระองค์ค่ะ 지금도 이런 사람들이 너무나 많습니다. ในตอนนี้ในยุคนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคนแบบนี้มีจำนวนเยอะมากๆค่ะ 예수님을 통해서 구원을 받아야 되는데 사람들이 예수님을 배척합니다. คนเรานะคะมนุษย์เราเนี่ยจะต้องได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูแต่เลือกที่จะปฏิเสธค่ะ 우리는 천국 관심 없습니다. ฉันไม่สนใจหรอกค่ะการที่จะขึ้นสวรรค์นะคะ 우리는 먹고 사는 문제가 훨씬 더 중요합니다. เพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นคือชีวิตการกินการอยู่จะอยู่ยังไง 예나 지금이나 예수님을 배척하는 사람들이 많은 겁니다. ไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนนั้นนะคะคนที่ปฏิเสธพระเยซูเนี่ยก็มีมากค่ะ 여기 로마 총독 빌라도가 물에다가 손을 씻었습니다. ตรงนี้นะคะปีลาตนะคะทหารหัวหน้าเมืองโรมนะคะ 너희들이 죽이라고 했다. 나는 아무 죄가 없다. คือเราไม่มีความผิดเรื่องความตายของคนนี้พวกเจ้าต้องรับผิดชอบเอาเองเถิด 마태복음 27장 25절 26절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมมัทธิวบทที่27ข้อที่25ถึงข้อ26ค่ะฝูงชนทั้งหมดก็ร้องว่าให้ความผิดเรื่องความตายของเขาตกอยู่กับเราและลูกๆของเราท่านจึงปล่อยบาราบัสให้พวกเขาและเมื่อโบยตีพระเยซูแล้วก็มอบตัวให้ตรึงไว้ที่กางเขน 자, 그 피를 예수님 피값을 우리와 우리 자손에게 돌리십시오라고 했습니다. ให้ความผิดเรื่องความตายเรื่องเลือดของพระเยซูเนี่ยตกอยู่กับเราและลูกๆของเราเถิด 이 말씀대로 말씀에 불순종했기 때문에 이스라엘 백성들은 저주를 받았습니다. และก็เป็นไปตามที่พระวจนะตรัสไว้จริงๆค่ะพวกเขาก็ได้รับคำสาปแช่งตามที่คำพูดของพวกเขาพูดไว้ค่ะว่าจะรับเอาความผิดนี้ไว้กับลูกหลานของเขาเอง 땅이여 들으라 내가 이 백성에게 재앙을 내리리니 이것이 그들의 생각의 결과라 그들이 내 말을 듣지 아니하며 내 법을 버렸음이니라 พิภพเอ๋ยจงฟังเถิดนี่แน่เรากำลังนำการร้ายมาเหนือประชาชนนี้คือผลแห่งกลอุบายของเขาเพราะเขาไม่ได้เชื่อฟังถ้อยคำของเราส่วนธรรมบัญญัติของเรานั้นเขาปฏิเสธเสีย 여러분 오늘 내일
말씀을 잘 들으셔야 됩니다. ทุกคนคะเพราะฉะนั้นในวันนี้หรือแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้นะคะเราต้องตั้งใจฟังให้มากๆค่ะ 잘 듣지 않는 것은 하나님 말씀을 버리는 거예요. ถ้าหากว่าไม่ตั้งใจฟังนะคะก็คือจะเป็นการที่เราทอดทิ้งพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 역사가 그것을 증명하고 있습니다. ประวัติศาสตร์นะคะกำลังเป็นหลักฐานให้กับสิ่งเหล่านี้ค่ะให้กับพระเจ้าค่ะ 이스라엘이 불순종하면 어떤 저주를 받을 것인지 3,500년 전에 미리 기록되어 있었습니다. ใน 3,500 ปีที่แล้วนะคะมีบันทึกมีพยากรณ์ไว้ว่าเมื่ออิสราเอลไม่เชื่อฟังอิสราเอลจะได้รับคำสาปแช่งแบบไหนและเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ 첫 번째, 전 세계에 뿔뿔이 흩어 버린대요. อย่างแรกนะคะก็คืออิสราเอลเนี่ยจะกระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติค่ะ 그리고 칼로 이스라엘을 다 죽여버린대요. และบอกไว้ว่าอิสราเอลเนี่ยจะถูกดาบไล่ตามค่ะ 이스라엘 땅도 황무해져서 사막이 된답니다. และแผ่นดินอิสราเอลนะคะก็จะเป็นที่รกร้างมีแต่ทะเลทรายค่ะ 이 말씀이 그대로 이루어졌어요. และเพราะฉะนั้นนะคะก็เกิดขึ้นแล้วทุกอย่างค่ะ 세계 2차 대전 때 유대인들이 가장 많이 죽었습니다. ในสงครามโลกครั้งที่2นะคะชาวยิวนะคะถูกจับตัวไปค่ะ 자, 여기 폴란드의 아우슈비츠라는 수용소입니다. นี่คือประตูหน้าค่ายกักกันอัลวิชนะคะที่โปแลนด์ค่ะ 유대인들을 여기에 모아서 죽였습니다. ชาวยิวนะคะถูกจับรวบรวมมาอยู่ที่นี่แล้วก็ฆ่าตายค่ะ 우리 여인들과 어린이들을 다 잡았습니다. ทั้งผู้หญิงนะคะหรือว่าเด็กๆก็ตามนะคะทุกคนต่างถูกจับมาอยู่ที่นี่กันหมดค่ะ 죽음의 학살 공장에 도착했습니다. ถึงโรงงานสังหารหมู่แห่งความตายค่ะ 일할 수 있는 사람과 일할 수 없는 사람으로 나눴습니다. จะถูกแบ่งออกเป็นฝั่งคนที่ทำงานได้อยู่กับคนที่ทำงานไม่ได้แล้ว 일할 수 있는 사람은요, 빵 한 조각 주고 강제 노동을 시켰습니다. คนที่ทำงานได้นะคะก็จะแบ่งขนมปังให้1ชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็ใช้ไปทำงานค่ะ 일할 수 없는 사람은 어떻게 했을까요? ส่วนคนที่ทำงานไม่ได้จะเป็นยังไงคะ 다 죽였습니다. ตายทั้งหมดค่ะ 여기 이스라엘 사람들은 다윗의 별을 오른쪽에 왼쪽에 이렇게 달았어요. ตรงนี้นะคะคนยิวคนอิสราเอลนะคะจะติดดาวของดาวิดไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายค่ะทุกคน 자, 여기 빨간색 말씀입니다. 내 의복을 벗기고 내 장식품을 빼앗고 내 몸을 벌거벗겨 버려두겠다. ตรงนี้นะคะในพระวจนะตัวหนังสือสีแดงนะคะมีบันทึกไว้ว่าเขาจะปลดเสื้อผ้าของเจ้าและเอาเครื่องรูปพรรณอันงดงามของเจ้าไปเสียเขาจะปล่อยให้เจ้าเปลือยเปล่าและล่อนจ้อน 자, 이 말씀대로 이스라엘 백성들 옷을 다 벗겨 주겠습니다. และเป็นไปตามพระวจนะนี้จริงๆค่ะที่บอกไว้ว่าชาวอิสราเอลจะล่อนจ้อนก็ล่อนจ้อนจริงๆค่ะ 여기 여인들도 옷을 다 벗겨 주겠습니다. ทั้งผู้หญิงก็ตามค่ะถึงแม้จะเป็นผู้หญิงก็ถูกปลดเปลื้องเสื้อผ้าค่ะ 살아있는 사람을 머리를 이렇게 해부해 버립니다. ส่วนคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะก็ถูกเอามาผ่าตัดทั้งที่ยังเป็นอยู่ค่ะ 유태인 40만 명을 연습용으로 살해해 버렸습니다. คนอิสราเอลนะคะ 400,000 คนนะคะถูกใช้ในการทดลองทางชีวภาพค่ะ 이때 독일이 의학이 발달했습니다. ตรงนี้นะคะเยอรมันนะคะได้ผ่าตัดเนี่ยเอาไปทำการทดลองให้เป็นยาค่ะ 우리는 이 역사를 보면서 왜 이렇게 비참해졌을까? คือถ้าเรามองดูประวัติศาสตร์นี้แล้วใช่ไหมคะเราอาจจะคิดขึ้นมาได้ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ 성경 속에 답이 있었습니다. ในพระคัมภีร์มีคำตอบให้เราแล้วทั้งหมดค่ะ 아, 말씀에 불순종했기 때문에 저주를 받았구나. ก็คือเพราะว่าพวกเขาไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับคำสาปแช่งค่ะ 예수님을 죽였기 때문에 그 핏값을 그 후손들이 그대로 받는 겁니다. เพราะว่าพวกเขานะคะจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ฆ่าพระเยซูค่ะในเลือดของพระเยซูเนี่ยลูกหลานของพวกเขาก็กำลังชดใช้ในสิ่งเหล่านี้อยู่ค่ะ 지금도 폴란드에 가면 생체 실험실이 그대로 있습니다. ในตอนนี้นะคะถ้าเดินทางไปที่โคลัมเบียนะคะก็จะเจอร่องรอยที่เขาใช้ทดลองทางชีวภาพอยู่ค่ะ 사람을 불에 태워 죽였어요.
คนเรานะคะก็มีคนถูกเผาด้วยค่ะบางคนก็ถูกเผาค่ะ 그때 썩은 냄새가 향을 대신하고 노끈이 띠를 대신하고 대머리가 숱한 머리털을 대신한다고 되어 있습니다. และมีบันทึกไว้อีกค่ะว่า แทนน้ำหอมจะมีแต่ความเน่าเหม็นแทนผ้าคาดเอวจะมีแต่เชือกรัดแทนผมดัดจะมีแต่ศีรษะล้านค่ะ 여러분 이 말씀 그대로 이루어져서 이스라엘 여자들 머리를 다 잘라서 죽였습니다. ทุกคนคะมันเกิดขึ้นตามพระวจนะนั้นจริงๆค่ะเพราะว่าผู้หญิงทุกคนในอิสราเอลถูกตัดผมทิ้งทั้งหมดค่ะ 그 머리카락 양이 너무 많아서 잠수함 방수제로 사용했대요. และเพราะว่าผมนั้นนะคะที่ถูกตัดออกมามันมีจำนวนเยอะมากๆก็เลยนำไปใช้ในการเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกั้นน้ำเข้าเรือค่ะใช่ค่ะ 너무 많이 죽여서 시체를 이렇게 쌓아두었습니다. และพอมีคนตายเยอะๆใช่ไหมคะมันก็ต้องกำจัดและก็กำจัดโดยวิธีแบบนี้ค่ะ 하나님 말씀대로 이스라엘이 심판받았습니다. อิสราเอลนะคะได้รับคำพิพากษาได้รับการพิพากษาที่เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าจริงๆค่ะ 여러분 말씀대로 이루어지죠? เป็นไปตามพระวจนะเลยใช่ไหมคะ 성경은 사실입니다. เพราะว่าคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 이스라엘을 통해서 하나님이 우리에게 성경이 사실이라는 것을 알려주는 겁니다. พระเจ้ากำลังตัดบอกผ่านทางอิสราเอลนะคะว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 영상 하나 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอกันนะคะ 1939년 1월 ในเดือนมกราคม คศ 1939 ฮิตเลอร์ได้ร่วมมือกับประเทศเชโกโลกาลาเกียวางแผนที่จะทำสงคราม แต่ทางการใส่ร้ายชาวยิวว่าเกี่ยวข้องกับสงคราม ผลการชนะนี้ไม่ใช่การเผด็จการต่อสู้จูไดเซอร์ แต่เป็นการทำลายชาวยิวจากยุโรป กวาลินได้กล่าวว่านี่ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สองแต่เป็นสงครามทำลายล้างเผ่าพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ จากสงครามนาซีจะกดดันชาวยิวในหลายๆประเทศ ในโปแลนด์ชาวยิวต้องติดดาวของดาวิดและต้องอาศัยอยู่อย่างกบฏ การเชือดคนเริ่มต้นขึ้นจากที่นั่น 하나님은 이스라엘 백성과 약속했던 것을 기억하십시오. จำไว้นะคะเพราะว่าสัญญาที่พระเจ้าเนี่ยได้ทรงให้กับอิสราเอลไว้ 그들이 불순종했을 때 어떤 저주를 받을 것인지 미리 예언되어 있었습니다. ในตอนมีการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะว่าในตอนที่พวกเขาไม่เชื่อฟังเนี่ยพวกเขาจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างค่ะ 그리고 불순종했을 때 그 예언의 말씀이 그대로 이루어졌습니다. และการไม่เชื่อฟังนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นตามที่พระวจนะได้บันทึกไว้แล้วค่ะ 이스라엘은 뿔뿔이 다 흩어졌습니다. อิสราเอลนะคะถูกกระจัดกระจายออกไปทั่วโลกค่ะ 가는 곳마다 칼이 따라서 다 죽었습니다. และไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะก็จะถูกดาบไล่ตามค่ะ 예, 땅도 멸망당했습니다. แผ่นดินเองก็ถูกทำลายค่ะล่มสลายค่ะ 예, 무려 1900년 동안 ก็คือ 1,900 ปีที่แล้วค่ะระยะเวลา 1,900 ปีค่ะ 하나님 말씀이 아니면 도무지 이해할 수 없습니다. ถ้าไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้านะคะเราไม่มีทางที่จะสามารถเข้าใจเหตุการณ์นี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เมื่อไม้ยังสดอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไม้แห้งแล้ว 여기 푸른 나무와 마른 나무가 나옵니다. ตรงนี้นะคะมีคำว่า ไม้ยังสดและไม้แห้งออกมาค่ะ 푸른 나무는 바로 이스라엘을 말하고요. 마른 나무는 우리 같은 이방인을 말합니다. ไม้สดนะคะก็หมายถึงอิสราเอลค่ะ ส่วนไม้แห้งนะคะ หมายถึงคนต่างชาติอย่างเรานี่เองค่ะ 푸른 나무와 마른 나무 중에 어느 것이 불에 더 잘 탈까요? ทุกคนคิดว่าระหว่างไม้แห้งกับไม้สดอันไหนติดไฟง่ายกว่ากันคะ 마른 나무가 훨씬 더 잘 타겠죠. ไม้แห้งมันติดไฟง่ายกว่าใช่ไหมคะ 여러분, 이스라엘 백성들이 하나님 말씀에 불순종하고 예수님을 죽인 그 대가를 보십시오. คือก็ดูลักษณะของอิสราเอลนะคะที่เป็นไม้สดนะคะแต่เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้ายังต้องเจอกับเรื่องราวทุกข์ยากขนาดนี้ 2000년 동안 환란을 받았습니다. ได้รับความยากลำบากอยู่ทั้งสิ้นนะคะในระยะเวลา 2,000 ปีค่ะ 그런데 마른 나무인 우리가 예수님을 배척하고 하나님 말씀을 안 들으면 어떻게 되겠습니까? แต่ถ้าหากว่าไม้แห้งอย่างเราเนี่ยค่ะไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเลือกที่จะปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรคะ 이 세상이 다가 아니라 영원한 저 세상이 기다리고 있습니다. คือมันไม่ใช่เพียงแค่ในโลกนี้เท่านั้นนะคะแต่ยังมีอีกโลกหนึ่งที่รอเราอยู่ชั่วนิรันดร์ค่ะ 2000년의 고통이 아니라 영원한 지옥 고통이 있을 거예요. มันไม่ใช่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเพียงแค่ 2,000 ปีเท่านั้นนะคะแต่เป็นความทุกข์ทรมานที่มีอยู่ชั่วนิรันดร์ค่ะ 역사를 통해서 우리는 교훈받아야 됩니다. คือเรานะคะก็ได้รับบทเรียนจากประวัติศาสตร์เหล่านี้ใช่ไหมคะ 아, 성경 사실이구나. เพราะคัมภีร์เป็นความจริงสินะ 역사가 하나님 말씀대로 이루어졌구나. เพราะว่าประวัติศาสตร์ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่พระวจนะบอกไว้เลย 우리는 역사를 주관하시는 진짜 신 하나님을 믿어야 됩니다. เรานะคะจะต้องเชื่อพระเจ้าผู้ที่เป็นผู้ที่ทรงปกครองประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติค่ะเราต้องเชื่อพระองค์นี้ค่ะ 사람에게 복과 저주를 직접 주시는 하나님을 믿어야 되는 거예요. เราต้องเชื่อพระเจ้าผู้ที่สามารถให้พรกับเราได้เท่านั้นค่ะ 복과 저주를 줄 수 없는 불상에다가 나무에다가 돌에다가 기도하면 안 되는 거예요. เราจะต้องเชื่อแค่พระเจ้าที่สามารถให้พรและคำสาปแช่งเราได้เท่านั้นไม่ใช่ไปไหว้หินไหว้ต้นไม้ไหว้สิ่งต่างๆที่ไม่สามารถให้พรกับคำสาปแช่งได้ค่ะ 예. 우리 오후에는 더 중요한 말씀이 전해집니다. ในตอนบ่ายนะคะจะมีพระวจนะที่สำคัญมากยิ่งกว่านี้ที่จะส่งให้เราประกาศให้เรารู้ค่ะ 식사하시고 잠깐 쉬시다가 또 말씀 들었으면 좋겠습니다. ก็เราก็จะรับประทานอาหารร่วมกันนะคะและเราก็จะพักผ่อนกันสักครู่แล้วก็มาฟังพระวจนะกันต่อค่ะ 예, 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 살아계시는 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 성경을 통해서 하나님 살아계심을 우리가 배웠습니다. เราได้เรียนรู้ผ่านทางพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องที่พระองค์ทรงผชนอยู่ 참석하신 모든 영혼들 마음을 가난케 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ผู้ที่มาเข้าร่วมนี้มีจิตใจที่อ่อนน้อม 자신의 생각을 버리고 말씀을 잘 들을 수 있도록 인도해 ขอ 주시옵소서. พระองค์ทรงนำให้พวกเขาทิ้งความคิดของตัวเองและตั้งใจฟังพระวจนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 예수님을 통해서 천국을 갈 수 있도록 주님 역사해 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาเหล่านี้ได้มีโอกาสขึ้นสวรรค์ผ่านทางพระเยซู 증거되는 모든 말씀 하나님 능력의 손길에만 의지합니다. เราฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘.